ต่อไปเราจะไปหาเพื่อนรักเขาจริงใจต่อประเทศชาติและพร้อมที่จะเอาชีวิตเนี่ยเป็นเดิมพันเพราะฉะนั้นขอให้ศาลเนี่ยให้ความยุติธรรมและให้ความเป็นธรรมด้วยมนุษยธรรมนะครับด้วยเมตตาธรรมและด้วยความยุติธรรมที่มีให้แก่ประชาชนถึงคิวเชือดอีกหนึ่งคนแล้วค่ะสำหรับเกสโสพลสุรฤทธิ์ธรรมรงค์แกนนำกลุ่มมอกหลวงริมน้ำแนวร่วมม็อบ3 นิ้วโดยในวันที่ 5 มีนาคมนี้เวลา 9 นาฬิกาศาลอาญารัชดานัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีของเกสโสพลผู้ถูกกล่าวหาในคดีหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรณีปราศัยในม็อบทัวร์มูล่าผัวที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 22 เมษายน 65 ทั้งนี้ม็อบทัวร์มูล่าผัวเกิดขึ้นในวาระครบรอบ 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์โดยกลุ่มมังกรปฏิวัติได้จัดกิจกรรมทริปเที่ยว1 วันตามสถานที่สำคัญรอบเกาะรัตนโกสินทร์เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์และไหว้พระทำบุญขอพรขอผัวขอเมียกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คดีนี้มีการสืบพยานในระหว่างวันที่ 4-7 กรกฎาคม 66 นายเกตยืนยันต่อสู้ว่าการกระทำของตนไม่เป็นความผิดตามมาตรา 112 เป็นการด่าตำรวจไม่ใช่ด่าพระมหากษัตริย์หรือพระราชินีเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำราญราชใช้กำลังและไม่เจรจาพูดคุยด้วยดีกับประชาชนและในเกตก็ไม่ได้เป็นผู้จัดกิจกรรมดังกล่าวโดยโจทย์นำพยานเข้าเบิกความรวม11 ปากในขณะที่ฝ่ายจำเลยนำพยานเข้าเบิกความ2 ปากต่อมาเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 66 ศาลอาญามีคำพิพากษาในคดีนี้ว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบเครื่องขยายเสียงเป็นการกระทำความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปมาตรา 112 ลงโทษจำคุก 3 ปีและพรบเครื่องขยายเสียงมาตรา 4 ประกอบมาตรา 9 ลงโทษจำคุก 6 เดือนรวมโทษจำคุก 3 ปี 6 เดือนในวันดังกล่าวทนายความได้ยื่นขอประกันตัวนายเกตในระหว่างอุทธรณ์แต่ศาลอาญามีคำสั่งส่งคำร้องขอประกันตัวให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาแต่ศาลไม่ให้ประกันเพราะเกรงว่าจะหลบหนีทำให้นายเกตถูกนำตัวควบคุมเข้ายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีจนถึงปัจจุบันนายเกตถูกคุมขังมาเป็นเวลา193 วันต่อมาเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 66 ทนายความได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้นในคดีนี้ในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย 6 ประเด็นอาทิอ้างว่าการกระทำของจำเลยเป็นการด่าตำรวจไม่ใช่ด่าพระมหากษัตริย์หรือพระราชินีโดยมีข้อความว่าก็เพราะมวลชนของพวกเราจะไปผ่านเสด็จจะไปผ่านขบวนที่พระราชินีจะไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่ภูเขาทองและข้อความทำนองว่าต่อให้ทำบุญ100 วัดบารมีก็ไม่สูงขึ้นเป็นข้อความที่ไม่ต่อเนื่องกันและเป็นประโยคที่ขาดจากกันโดยสาเหตุที่มีการเอ่ยพระนามพระราชินีมาจากกรณีที่ตำรวจอ้างว่ามีขบวนเสด็จโดยอ้างพระนามของพระราชินีซึ่งไม่ได้เกี่ยวโยงกับประโยคที่จำเลยพูดด่าตำรวจว่าบารมีไม่สูงขึ้นแน่นอนแม้จะทำบุญที่วัดข้อที่จริงปรากฏชัดว่าขณะนั้นประชาชนมีความขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นกรณีที่กำลังปะทะกับตำรวจและมีการด่าทอตำรวจอยู่เนื่องจากตำรวจขัดขวางกิจกรรมทัวร์ประวัติศาสตร์โดยอ้างถึงขบวนเสด็จและเอ่ยอ้างพระนามของพระราชินีประเด็นที่ 2 ผู้กล่าวหาคือนายอานนท์กลิ่นแก้วแกนนำกลุ่มสปปส.เบิกความมีพิรุธและมีความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์กับจำเลยอยู่แล้วประเด็นที่ 3 เจ้าพนักงานตำรวจไม่ได้ตรวจสอบอย่างชัดแจ้งไม่ได้ค้นหาความจริงเพื่อพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ของจำเลยประเด็นที่ 4 โจทย์ไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าจำเลยกล่าวถึงใครพยานผู้เชี่ยวชาญและพยานแวดล้อมไม่มีใครทราบเหตุการณ์จริงประเด็นที่ 5 โจทย์ไม่สามารถพูดได้ว่าจำเลยกระทำความผิดตามพรบเครื่องขยายเสียงและการลงโทษจำคุก 6 เดือนเป็นการลงโทษเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดและประเด็นที่ 6 หลักการในคดีอาญาต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะปราศจากข้อสงสัยใดๆดังนั้นจะลงโทษทางอาญาต่อบุคคลโดยยังมีข้อสงสัยไม่ได้ข้ออ้างและพยานหลักฐานของโจทย์ที่มาฟ้องต่อจำเลยนี้ไม่มีมูลข้อกล่าวหาของโจทย์ในคดีนี้ไม่เป็นความจริงเป็นการใส่ความจำเลยยังขาดหลักฐานยืนยันที่แน่ชัดประกอบกับมีข้อพิรุธเป็นอย่างมากการที่ศาลอาญาเอาเพียงถ้อยคำว่ามีพระนามของพระราชินีสุทธิดามาวินิจฉัยว่าหมายถึงพระมหากษัตริย์และพระราชินีจึงเป็นการวินิจฉัยที่คลาดเคลื่อนและไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคดีเขาไม่มีอะไรที่จะทำแล้วนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับเขาเห็นว่า
เขาจริงใจต่อประเทศชาติ และพร้อมที่จะเอาชีวิตเนี่ยเป็นเดิมพันเพราะฉะนั้นขอให้ศาลเนี่ยให้ความยุติธรรมและให้ความเป็นธรรมด้วยมนุษยธรรมนะครับด้วยเมตตาธรรมและด้วยความยุติธรรมที่มีให้แก่ประชาชนนะครับประชาชนก็จะรู้สึกขอบคุณ แหมช่างพูดมาได้นะว่าเด็กๆจริงใจต่อประเทศชาติและพร้อมที่จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันขอถามหน่อยเด็กๆเนี่ยทำเพื่อใครกันแน่ประเทศชาติมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นความมั่นคงของประเทศอยู่แล้วเด็กๆจะมาด้อยค่าจะมาวุ่นวายกับสถาบันกันทำไมเพื่ออะไรและเพื่อใครกันแน่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้โง่หลงวัฒกรรมหลอกๆแบบน้ำผึ้งเคลือบยาพิษนะมีพ่อแบบนี้ลูกถึงได้โตมาเป็นคนแบบนี้หลังจากที่ผมฟังพ่อของเกศโสพลพูดนี่ก็3 นิ้วจ๋าเลยแน่นอนพ่อตื่นได้แล้วอย่าเห็นแก่ตัวจนไม่ฟังอะไรพ่อจะโวยวายไปทำไมในเมื่อพ่อลูกอุดมการณ์เดียวกันต้องบอกลูกสิว่าอดอาหารให้ถึงที่สุดอย่ายอมแพ้แม้แต่ก้าวเดียวมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ